ครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ideal Channel อีกเช่นเคยนะครับวันนี้กับผมนัทนะครับจะพาท่านผู้ชมนะครับไปรู้จักกับโรงไฟฟ้าชุมชนนั่นเองครับผมโดยที่มาของโรงไฟฟ้าชุมชนนะครับต้องย้อนกลับไปเมื่อประมาณปีพุทธศักราช 2562 นะครับชื่อของโรงไฟฟ้าชุมชนเริ่มปรากฏขึ้นในประเทศไทยนะครับมีชื่อเดิมว่าโครงการโรงไฟฟ้าชุมชนเพื่อเศรษฐกิจฐานรากนั่นเองครับผมโครงการนี้นะครับเกิดจากนโยบาย Energy for All หรือพลังงานเพื่อทุกคนของนายสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์นะครับผมสมัยเข้าดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะครับสมัยของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสมัยที่ 2นั่นเองครับโดยโรงไฟฟ้าชุมชนนะครับเป็นนโยบายที่กำลังได้รับความสนใจในวงการพลังงานเป็นนโยบายการส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากของกระทรวงพลังงานนะครับด้วยการจัดตั้งโรงไฟฟ้าชุมชนเพื่อช่วยให้ชุมชนนะครับมีรายได้จากการเป็นเจ้าของโรงไฟฟ้านั่นเองครับและลดค่าใช้จ่ายและมีรายได้จากการจำหน่ายวัสดุทางการเกษตรนะครับให้ไปเป็นเชื้อเพลิงและเกิดการสร้างงานสร้างอาชีพและสร้างความเข้มแข็งในชุมชนลดการย้ายถิ่นฐานของแรงงานนะครับเกิดการจับจ่ายใช้สอยในพื้นที่ก่อให้เกิดการหมุนเวียนของเศรษฐกิจในชุมชนโดยรูปแบบการดำเนินการจะเป็นการร่วมทุนโดยชุมชนและเอกชนนะครับร่วมกันหลักการของโครงการโรงไฟฟ้าชุมชนเพื่อเศรษฐกิจฐานรากนะครับก็คือให้ชุมชนนั้นมีส่วนร่วมในการผลิตใช้และจำหน่ายไฟฟ้าอย่างยั่งยืนครับ 2. ส่งเสริมให้ชุมชนมีส่วนร่วมเป็นเจ้าของโรงไฟฟ้าครับ 3. ส่งเสริมโรงไฟฟ้าที่ผลิตจากพลังงานหมุนเวียนตามศักยภาพเชื้อเพลิงและสอดคล้องกับความต้องการใช้ไฟฟ้าในพื้นที่ครับ 4. สร้างความมั่นคงระบบไฟฟ้าในพื้นที่ 5. ครับส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากให้มีรายได้จากการจำหน่ายเชื้อเพลิงและ 6. ครับสร้างการยอมรับของชุมชนผู้ที่เกี่ยวข้องกับโครงการโรงไฟฟ้าชุมชนเพื่อเศรษฐกิจฐานรากนะครับ1เลยครับเอกชนหรือเอกชนบวกภาครัฐ 90% ซึ่งตรงนี้จะทำหน้าที่ลงทุนจัดตั้งโรงไฟฟ้าชุมชนนะครับภายหลังจะเปิดโอกาสให้ชุมชนซื้อหุ้นเพิ่มได้รวมไม่เกิน 40% ครับ 2. ครับวิสาหกิจชุมชนถือหุ้นในโรงไฟฟ้า 10% ถึง 40% ทำหน้าที่จัดหาหรือปลูกไม้โตเร็วพืชพลังงานเพื่อจำหน่ายให้โรงไฟฟ้าในราคาประกันครับ 3. ครับกองทุนหมู่บ้านครับจะทำหน้าที่บริหารเงินส่วนแบ่งรายได้นะครับไม่ว่าจะเป็น 0.5 บาทหรือ 0.50 บาทต่อหน่วยที่ได้จากการขายไฟฟ้าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนั้นจะทำหน้าที่รับซื้อไฟฟ้าในอัตรา Feed in Tariff ครับผมและชุมชนที่อยู่รอบโรงไฟฟ้าจะทำหน้าที่รับผลประโยชน์ตามกฎเกณฑ์เงื่อนไขของกองทุนหมู่บ้านนะครับและสนับสนุนการดำเนินงานของโรงไฟฟ้าครับผมโรงไฟฟ้าชุมชนนะครับก็จะสามารถแบ่งประเภทนะครับตามเชื้อเพลิงที่ใช้ในการผลิตไฟฟ้านะครับสามารถแบ่งได้เป็น4ประเภทด้วยกันคือ 1. โรงไฟฟ้าก๊าซชีวภาพโดยพืชพลังงานนะครับเช่นข้าวโพดหรือหญ้าเนเปียหรือจะเป็นในส่วนของขยะจากชุมชนน้ำเสียหรือของเสียจากอุตสาหกรรมและของเสียจากการเกษตรครับ 2. โรงไฟฟ้าชีวมวลเชื้อเพลิงที่ใช้ในการผลิตไฟฟ้านะครับก็จะเป็นในส่วนของเศษวัสดุที่เป็นชีวมวลเช่นกากอ้อยแกลบทลายปาล์มไม้สับเป็นต้นนะครับประเภทโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์เชื้อเพลิงที่ใช้ก็จะเป็นพลังงานแสงอาทิตย์นะครับและโรงไฟฟ้าแบบไฮบริดเชื้อเพลิงที่ใช้ก็จะเป็นเชื้อเพลิงหลากหลายชนิดร่วมกันนะครับเช่นไฮบริดก๊าซชีวภาพร่วมกับน้ำเสียของเสียพลังงานแสงอาทิตย์หรือพืชพลังงานแสงอาทิตย์หรือไฮบริดชีวมวลกับพลังงานแสงอาทิตย์นั่นเองครับโดยการจัดตั้งโรงไฟฟ้าจะขึ้นอยู่กับลักษณะของเชื้อเพลิงที่มีนะครับอยู่ในแต่ละชุมชนว่าจะเหมาะสมกับโรงไฟฟ้าประเภทใดสำหรับหลักเกณฑ์นะครับโครงการโรงไฟฟ้าชุมชนเพื่อเศรษฐกิจฐานรากโครงการนำร่องกำหนดวันจ่ายไฟฟ้าเข้าระบบเชิงพาณิชย์ตามสัญญาซื้อขายไฟฟ้าหรือที่เรียกว่า Schedule Commercial Operation Date นะครับภายในระยะเวลา36เดือนนับถัดจากวันที่ลงนามในสัญญาซื้อขายไฟฟ้าหรือที่เรียกว่า Power Purchase Agreement นั่นเองครับกำหนดต้องทำข้อตกลง MOU ที่แสดงว่าผู้ยื่นขอผลิตไฟฟ้าขนาดเล็กมากนั้นจะร่วมทุนกับรัฐวิสาหกิจหรือเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนตามกฎหมายว่าด้วยวิสาหกิจชุมชนและต้องมีข้อกำหนดการร่วมทุนระหว่างผู้ยื่นขอผลิตไฟฟ้าขนาดเล็กมากในสัดส่วน 90% และวิสาหกิจชุมชนหรือเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนในสัดส่วน 10% ครับผมโดยต้องเป็นโรงไฟฟ้าที่มีสัญญาผูกพันกับทางภาครัฐณวันที่ยื่นคำเสนอขายไฟ
ฟฟ้านะครับไม่เป็นส่วนของราชการรัฐวิสาหกิจองค์การมหาชนหรือหน่วยงานอื่นของรัฐกำหนดร่วมทุนกับรัฐวิสาหกิจชุมชนหรือเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนได้1รายและให้ยื่นคำขอเสนอขอขายไฟฟ้าได้ไม่เกิน1โครงการครับถัดมาครับกำหนดต้องมีหนังสือสำคัญแสดงการจดทะเบียนวิสาหกิจชุมชนหรือเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนตามกฎหมายว่าด้วยการส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนและมีบัญชีรายชื่อสมาชิกไม่น้อยกว่า200ครัวเรือนนะครับตามทะเบียนและเป็นผู้ปลูกพืชพลังงานให้แก่โรงไฟฟ้าครับส่วนรูปแบบการแบ่งปันผลประโยชน์นั้นกำหนดต้องมีหุ้นบุริมสิทธิ์นะครับ 10% ให้กับวิสาหกิจชุมชนหรือเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนที่จดทะเบียนเป็นนิติบุคคลตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์และผลประโยชน์อื่นๆสำหรับรอบโรงไฟฟ้าชุมชนที่ผู้ยื่นขอผลิตไฟฟ้าและชุมชนทำข้อตกลงกันโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อประโยชน์ในการพัฒนาชุมชนและสวัสดิการสังคมเช่นด้านการสาธารณสุขสาธารณูปโภคด้านการศึกษาครับผมนอกจากนี้นะครับต้องมีแผนการจัดหาเชื้อเพลิงโดยมีสัญญาการรับซื้อเชื้อเพลิงในราคาประกันกับวิสาหกิจชุมชนนะครับหรือเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนในรูปแบบของระบบเกษตรพันธสัญญาหรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า contract farming ครับซึ่งในสัญญาจะต้องมีการระบุข้อมูลปริมาณการรับซื้อเชื้อเพลิงที่เป็นพืชพลังงานนะครับระยะเวลาการรับซื้อพืชพลังงานคุณสมบัติของพืชพลังงานและราคารับซื้อพืชพลังงานไว้ในสัญญาด้วยครับผมโดยพืชพลังงานที่จะนำมาใช้นะครับต้องได้มาจากการปลูกโดยวิสาหกิจชุมชนหรือเครือข่ายวิสาหกิจชุมชนหรือเกษตรกรบริเวณใกล้เคียงนะครับอย่างน้อย 80% ครับและผู้ประกอบการนะครับสามารถจัดหาเองได้ไม่เกิน 20% ครับในส่วนของกระบวนการขายและการรับซื้อไฟฟ้านะครับถ้าให้สรุปเข้าใจง่ายๆนะครับก็คือว่าโรงไฟฟ้าชุมชนนะครับจะทำ contract farming รับซื้อเชื้อเพลิงที่ผลิตไฟฟ้านะครับกับวิสาหกิจชุมชนนั่นเองครับผมและโรงไฟฟ้าชุมชนจะจ่ายเงินค่าเชื้อเพลิงที่ใช้ผลิตไฟฟ้าให้กับวิสาหกิจชุมชนครับแล้วก็จากนั้นโรงไฟฟ้าชุมชนก็จะขายไฟฟ้าเนี่ยครับให้ในส่วนของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับหรือการไฟฟ้านครหลวงและการไฟฟ้านครหลวงนะครับก็จะจ่ายเงินให้กับโรงไฟฟ้าชุมชนในอัตรา Feed-in Tariff โดยแบ่งเป็น2ส่วนคือจ่ายให้กับโรงไฟฟ้าชุมชนนะครับและเข้ากองทุนหมู่บ้านในอัตราไม่น้อยกว่า 0.5 ถึง 0.50 บาทต่อหน่วยนั่นเองครับตัวอย่างโครงการนำร่องนะครับตัวนี้ผมขออนุญาตหยิบยกตัวอย่างนะครับของรายงานจากธนาคารออมสินนะครับเป็นโครงการนำร่องว่าด้วยโรงไฟฟ้าชุมชนเพื่อเศรษฐกิจฐานรากที่จัดขึ้นที่อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่นะครับซึ่งเนื่องจากเป็นจังหวัดที่มีการเพาะปลูกพืชพลังงานสำคัญนะครับเป็นอันดับหนึ่งและอีกทั้งยังมีครัวเรือนที่ไม่มีไฟฟ้าใช้สูงสุดเป็นอันดับ4ของประเทศนั่นเองครับโดยอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่นั้นเป็นพื้นที่นำร่องเนื่องจากว่าอำเภอแม่แจ่มมีพื้นที่ในการปลูกพืชพลังงานนะครับที่ใช้ในการผลิตไฟฟ้าเนี่ยก็คือข้าวโพดเลี้ยงสัตว์มากที่สุดนะครับในเชียงใหม่ซึ่งก็คือ 96,970 ไร่นะครับหรือเทียบเป็นอยู่ที่ร้อยละ 52.95 นะครับของพื้นที่ทั้งหมดในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่รวมกว่า 183,000 กว่าไร่นั่นเองครับและเป็นจังหวัดที่มีครัวเรือนไม่ใช้ไฟฟ้าสูงที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของประเทศนะครับผมโดยมีทั้งหมด 7,092 ครัวเรือนนะครับหรือคิดเป็นร้อยละ 14 ของจำนวนครัวเรือนทั้งหมดทั่วประเทศครับโดยรายละเอียดโครงการโรงไฟฟ้านำร่องนะครับที่อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่นั้นเป็นในส่วนของโรงไฟฟ้าชีวมวลนะครับที่ใช้สังข้าวโพดและเศษวัสดุเหลือจากการเกษตรอื่นๆมาเป็นเชื้อเพลิงนะครับโดยการสร้างโรงไฟฟ้าใหม่ที่มีการผลิตไฟฟ้าในกำลังผลิตจำนวน3เมกะวัตต์นะครับแล้วก็อยู่ภายใต้วงเงินลงทุน300ล้านบาทได้มีการเล็งเห็นถึงปัญหาในด้านการบริหารการจัดการนะครับเนื่องจากชุมชนยังไม่มีความเชี่ยวชาญในการบริหารจัดการเศษวัสดุเหลือใช้นะครับให้มีความเพียงพอต่อการผลิตไฟฟ้าด้วยเหตุดังกล่าวนะครับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนั้นจึงจัดตั้งบริษัทย่อยเพื่อช่วยสนับสนุนนะครับและพัฒนาชุมชนผ่านวิสาหกิจชุมชนหรือสหกรณ์ชุมชนเช่นทำการวิจัยหรือพัฒนาพืชพลังงานที่เหมาะสมในการผลิตไฟฟ้าในแต่ละพื้นที่นะครับรวมถึงให้ทุนเพาะปลูกพืชพลังงานแก่ชุมชนนะครับซึ่งศูนย์วิจัยธนาคารออมสินนะครับได้ประเมินการรายได้ในระดับครัวเรือนของเกษตรกรนะครับหลังเข้าร่วมโครงการโรงไฟฟ้าชุมชนพบว่าก่อนเข้าร่วมโครงการเนี่ยครับเกษตรกรบริเวณอำเภอแม่แจ่มนะครับจะทำการขายเพียงผลผลิตข้าวโพดเพียงอย่างเดียวนะครับโดยจะมีรายได้ต่อครัวเรือนนะครับอยู่ในจำนวน 163,400 บาทต่อปีนะส่วนที่เป็นเศษวัสดุเหลือใช้จากการเกษตรนะครับที่จะเป็นในส่วนของทั้งตอ
ซังต้นหรือเปลือกนะครับจะถูกปล่อยทิ้งและเมื่อถึงฤดูการเพาะปลูกใหม่ในช่วงต้นปีนะครับเกษตรกรก็จะทำการเผาวัสดุดังกล่าวนะครับเพื่อเตรียมพื้นที่สำหรับเพาะปลูกใหม่เนื่องจากเป็นวิธีการกำจัดที่มีต้นทุนต่ำและรวดเร็วนะครับซึ่งก็อย่างที่ท่านผู้ชมทราบกันนี่แหละครับว่าจะส่งผลนะครับก่อปัญหาหมอกควันนะครับในภาคเหนือทุกปีซึ่งเป็นผลเสียต่อสิ่งแวดล้อมและก็สุขภาพของประชาชนนั่นเองนะครับหากเกษตรกรผู้ผลิตข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับมีการรวมตัวกันเนี่ยครับเป็นวิสาหกิจชุมชนและเข้าร่วมโครงการไฟฟ้าชุมชนนะครับจะทำให้เกษตรกรสามารถนำเศษวัสดุนะครับที่เผาทิ้งดังกล่าวเนี่ยไปเป็นเชื้อเพลิงในโรงไฟฟ้าชีวมวลได้นะครับผ่านการทำสัญญาครับร่วมกับโรงไฟฟ้าซึ่งก็จะช่วยให้เกษตรกรนะครับเพิ่มรายได้จากเดิมนะครับขึ้นมา 61.61% หรือคิดเป็นเงินประมาณ 18,966 บาทต่อปีต่อครัวเรือนนั่นเองครับประโยชน์ที่ได้รับจากโครงการนะครับโดยธนาคารออมสินได้สรุปไว้ว่าประโยชน์ที่ได้รับจากโครงการนั้นก็คือจะช่วยให้ชุมชนนะครับมีรายได้จากการจำหน่ายวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรเพื่อใช้เป็นเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้านะครับผ่านการทำสัญญารับซื้อเชื้อเพลิงในราคาประกันกับโรงไฟฟ้าในรูปแบบเกษตรพันธสัญญา Contract Farming ครับซึ่งในสัญญาจะต้องมีการระบุปริมาณการรับซื้อของเชื้อเพลิงนะครับอีกทั้งระยะเวลาการรับซื้อเชื้อเพลิงคุณสมบัติของเชื้อเพลิงและราคารับซื้อเชื้อเพลิงไว้ในสัญญาถัดมาครับช่วยให้วิสาหกิจชุมชนมีรายได้จากการเป็นเจ้าของโรงไฟฟ้าผ่านกันได้รับส่วนแบ่งรายได้จากการจำหน่ายไฟฟ้าที่ยังไม่ได้หักค่าใช้จ่ายใดๆภายใต้การดูแลของกองทุนหมู่บ้านนะครับโดยได้รับส่วนแบ่งจากการจำหน่ายไฟฟ้าในอัตราส่วนที่ไม่ต่ำกว่า25สตางค์ต่อหน่วยนะครับสำหรับโรงไฟฟ้าประเภทชีวมวลครับและก๊าซชีวภาพน้ำเสียของเสียและก๊าซชีวภาพในจำพวกพืชพลังงานครับได้รับส่วนแบ่งรายได้จากการจำหน่ายไฟฟ้าในอัตราส่วนที่ไม่ต่ำกว่า50สตางค์ต่อหน่วยสำหรับโรงไฟฟ้าแบบหลากหลายเชื้อเพลิงหรือที่เรียกว่าไฮบริดนะครับเช่นไฮบริดก๊าซชีวภาพและไฮบริดก๊าซชีวมวลครับถัดไปครับก่อให้เกิดการหมุนเวียนของเศรษฐกิจในชุมชนเกิดการสร้างงานสร้างอาชีพอีกทั้งยังช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายนะครับมีการจับจ่ายใช้สอยในเพิ่มขึ้นและช่วยสร้างความเข้มแข็งให้ชุมชนรวมทั้งยังลดการย้ายถิ่นฐานของแรงงานอีกด้วยครับถัดมาครับช่วยลดปัญหามลพิษทางอากาศนะครับและแก้ปัญหา PM 2.5 ที่จะเกิดจากการเผาวัสดุทางการเกษตรในที่โล่งของชุมชนครับผมนะครับมันในส่วนของสิทธิประโยชน์ส่งเสริมการลงทุนนะครับสำหรับเอกชนนะครับหรือวิสาหกิจชุมชนที่จะจัดตั้งโรงไฟฟ้าครับผมโดยทางรัฐบาลนะครับได้เห็นถึงประโยชน์ของการจัดตั้งโรงไฟฟ้าชุมชนนะครับจึงได้ยกระดับให้อุตสาหกรรมพลังงานทดแทนนะครับเป็นกิจการที่มีระดับความสำคัญสูงสุดและจะได้รับการส่งเสริมการลงทุนในระดับสูงสุดเช่นกันจึงมีมาตรการส่งเสริมการลงทุนเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันนะครับจากคณะกรรมการลงทุนส่งเสริมการลงทุนหรือที่เรียกว่า Board of Investment หรือ BOI นั่นเองครับภายใต้กลุ่มอุตสาหกรรมพื้นฐานนะครับและอุตสาหกรรมสนับสนุนกองส่งเสริมการลงทุน3ประเภทนะครับอุตสาหกรรมพลังงานสาธารณูปโภคและสิ่งแวดล้อมโดยอยู่ในกลุ่มกิจการผลิตไฟฟ้าหรือพลังงานไฟฟ้าและไอ้น้ำจากพลังงานหมุนเวียนนะครับเช่นแสงอาทิตย์ลมชีวมวลก๊าซชีวภาพเป็นต้นนะครับยกเว้นขยะหรือเชื้อเพลิงขยะนะครับซึ่งมีเงื่อนไขต้องได้รับความเห็นชอบจากหน่วยงานของรัฐบาลที่เกี่ยวข้องครับสำหรับกิจการผลิตไฟฟ้านะครับหรือการผลิตไฟฟ้าและไอ้น้ำจากพลังงานหมุนเวียนนะครับเช่นแสงอาทิตย์ลมชีวมวลหรือก๊าซชีวภาพนะครับยกเว้นขยะหรือเชื้อเพลิงจากขยะนะครับโดยได้รับสิทธิและประโยชน์กลุ่ม A2 ครับโดยถูกจัดลำดับได้รับสิทธิประโยชน์ประเภท A2 ซึ่งกำหนดสิทธิประโยชน์ยกเว้นอากรขาเข้าสำหรับเครื่องจักรยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคลเป็นเวลา8 ปีและหลังจากนั้นอีก5 ปีนะครับหรือตั้งแต่ปีที่9ถึงปีที่13จะลดหย่อนภาษีเงินได้นิติบุคคล 50% นะครับเป็นมาตรการจูงใจด้านภาษีอาทิการลดภาษีเครื่องจักรอุปกรณ์ที่นำเข้าจากต่างประเทศรวมทั้งการอนุญาตให้นำต้นทุนในการติดตั้งโครงสร้างพื้นฐานต่างๆนะครับเช่นระบบไฟฟ้าหรือระบบประปาขอหักลดหย่อนภาษีได้สูงสุด2 เท่าสำหรับโครงการใหม่หรือมีเครื่องจักรใหม่ที่มีกระบวนการผลิตที่ทันสมัยหรือมีระบบการจัดการที่ปลอดภัยรักษาสิ่งแวดล้อมและใช้ประโยชน์จากวัตถุดิบในการผลิตเป็นต้นครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมนะครับจะได้รับประโยชน์นะครับแล้วก็ได้ความรู้ใหม่ๆเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับโรงไฟฟ้าชุมชนนะครับที่จะมาเป็นทางออกให้เศรษฐกิจฐานรากของประเทศไทยนั้นมีความเข้มแข็งและลดปัญหาการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับที่เกิดจากการกำจัดวัสดุทางการเกษตรนะครับ
ยังไงกับผมนัดขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับในวันนี้แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ